ขาดตากแพร่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะให้ลูกสาวเนี่ยมาได้ลูกเนี่ยมาได้ลูกฟ้ามาซอยตากผ้าน้องนะคะตากแพร่กันตากในห้องคือเก่าพี่น้องนะคะทุกคนค่ะตากในห้องในหอฝนตกเอาใช้ไม่แขวนให้ลูกก่อนนะใช้ไม่แขวนเลยนี่คือผ้านี่ใช่ไม่แขวนนะเสื้อ